อีกครั้งนี้เป็นฝั่งทางที่ตะวันตกของสถานีรถไฟหนองบัวที่ด้านขวาก็คือนครราชสีมาด้านซ้ายก็สถานีสระบุรีไปกรุงเทพหัวรถจอก TPI โดเรมอนนะครับตอนนี้ต่อหม้อที่ใกล้สถานีรถไฟแก่งคอยมากที่สุดที่ขึ้นเป็นต่อหม้อแล้วก็มีตรงนู้นเนาะแล้วก็ตรงนี้จุดที่สูงสุดละอ๋อตรงนี้นะใช่ใช่ทำเป็นในบ้านพักของนายสถานีอ๋อไอ้ตัวนี้ทำอะไรครับที่หม้อแปลงไฟฟ้าอ๋อเป็นหม้อแปลงไฟฟ้าของรถไฟความเร็วสูง3 4 5 6 7 8 9สแปนกำลังจะขึ้นสแปนที่10นี่ตรงแถวสะพานดำก็ขึ้นต่อหม้อแล้วนะครับอันนี้คือก่อนถึงตัวสถานีรถไฟสระบุรีนะครับนี่ถ้าเกิดใครจำได้ช่วงวิดีโอที่แล้วนี่มันจะอยู่ประมาณแถวๆนี้เองนะส่วนบริเวณนี้ก็คือบริเวณที่จะก่อสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรีสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาที่แก่งคอยนะครับมาดูความคืบหน้าของโครงการรถไฟความเร็วสูงสัญญาที่ 4-7 เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยที่เราได้เสนอคลิปไปเนี่ยกับเดือนนี้1 เดือนที่ผ่านมามีความคืบหน้าแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวถ้าเป็นไปได้ในคลิปเดี๋ยวผมจะพยายามขึ้นภาพของเมื่อเดือนที่แล้วเนาะมาเปรียบเทียบกับเดือนนี้ว่า1 เดือนเนี่ยความคืบหน้าเป็นยังไงตอนนี้เรากำลังข้ามทางรถไฟเลยครับซึ่งเป็นทางเข้าแก่งคอยทางหลักนี่ด้านขวามือก็คือสถานีรถไฟแก่งคอยนะครับแต่ตรงที่เขากำลังก่อสร้างเนี่ยโอ้ก่อสร้างไปเยอะเหมือนกันนะครับเดือนนึงนี่เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูในแต่ละจุดเนาะตัวนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟแก่งคอยเห็นเขาว่าจะย้ายใหม่นะแล้วก็บ้านพักของพนักงานรถไฟก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้ต่อหม้อก็จะใหญ่อลังการนะครับตามไปหลายคลิปที่หลายคนเคยทำแล้วที่ผมเคยนำเสนอไปเดี๋ยวเราไปดูที่สถานีรถไฟแก่งคอยดีกว่าเนาะเดี๋ยวขับไปเรื่อยๆถึงแล้วกับสถานีรถไฟแก่งคอยนะครับอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวไปสำรวจดูดีกว่าว่าตอนนี้โครงการรถไฟความเร็วสูงถึงตรงไหนแล้วของสถานีรถไฟแก่งคอยเราลงมาแล้วนะครับตอนนี้อยู่หน้าสถานีรถไฟแก่งคอยทีนี้ทุกคนถ้าเกิดจำได้นะตรงนี้นี่ครั้งที่แล้วเราจะมาจอดรถตรงนี้กันแล้วเราก็เข้าไปสำรวจข้างในตอนนี้ก็มีรถเจาะเสาเข็มนะครับอยู่ตรงนี้ละตอนนี้ก็มีการรื้อละอาคารนี้เดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่าอันนี้เป็นตารางรถไฟนะครับเดี๋ยวจะมีขบวนรถที่เข้ามาสถานีรถไฟแก่งคอยตอน 17:10 นาทีที่ใกล้ที่สุดในตอนนี้เราไปดูความคืบหน้าของโครงการกันครับตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงเย็นนะ 4 โมงครึ่งเป็นช่วงเวลาที่ผมบันทึกคลิปนี้เนาะนี่ตรงนี้บ้านพักพนักงานหลังเก่านะครับเขาจะรื้อหรือเขาจะรีโนเวทผมว่าน่าจะรื้อนะ
ว่ารถไฟความเร็วสูงต้องสร้างสะพานตัดมาตรงนี้จริงๆตอนนี้เขตพื้นที่การเวรคืนของรถไฟความเร็วสูงออกแล้วนะครับเดี๋ยวในคลิปต่อไปถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะทำพื้นที่ให้ดูว่ามันจะกินครอบคลุมไปถึงบ้านใครบ้างแต่เดี๋ยววันนี้เรามาดูก่อนว่าการสร้างรถไฟความเร็วสูงไปถึงไหนแล้วนี่บ้านพักทางนี้ก็น่าจะโดนรื้อหมดเนาะแต่ตอนนี้ยังไม่รื้อมีรื้อบางหลังละไปดูข้างบนกันดีกว่าครับเริ่มทยอยรื้อละน่าเสียดายเหมือนกันเนาะแต่ว่ามันก็ต้องพัฒนาต่อไปอะครับบ้านหลายๆหลังในนี้มันก็จะเป็นความทรงจำของใครหลายๆคนนะโดยเฉพาะกับพนักงานรถไฟแก่งคอยครั้งที่แล้วมานี่กำลังตอกเสาเข็มโป๊กโป๊กโป๊กตอนนี้ไม่รู้ว่าเสร็จหรือยังเนาะน่าเสร็จแล้วล่ะเดือนนึงแล้วนี่เพราะต้องจุดอื่นเมื่อกี้ที่ขับผ่านมาแล้วไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้เนี่ยมีการพัฒนาไปเยอะมากจริงๆนะแตกต่างเลยมีความแตกต่างจากครั้งที่แล้วพอสมควรตรงนู้นครับเคนก็กำลังทำงานอยู่ผมยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดนะครับแต่ว่าได้ข้อมูลมาว่าสถานีรถไฟแก่งคอยเนี่ยก็จะมีการย้ายพื้นที่ไปแถวๆนู่นนะครับคือทางฝั่งทางทิศตะวันตกของสถานีฮัลโหลนะต้อม 4401ตรงนู้นนะครับคือรถไฟความเร็วสูงเนี่ยเขาจะวิ่งผ่านจากแก่งคอยตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยเสาตม.ด้านซ้ายมือของคลิปวิดีโอเนี่ยคือกรุงเทพนะด้านขวามือนี่คือนครราชสีมาไปดูตรงนู้นแล้วตรงนู้นเนี่ยมันจะเป็นทางแยกรถไฟอีกด้านซ้ายมือนี่คือไปบูใหญ่ด้านขวามือก็คือไปนครราชสีมารถไฟความเร็วสูงเนี่ยจากแก่งคอยที่จะวิ่งไปถึงกลางดงนู่นเลยต้องผ่านภูเขาดงพญาเย็นที่เห็นก้อนใหญ่ๆสูงๆแถวนู้นนะครับที่ตอนนี้มันจะเป็นอุโมงค์รถไฟที่ยาวที่สุดในประเทศไทยก็จะอยู่แถวนู้นนั่นแหละนะแต่ว่าอนาคตถ้าเกิดมันมีรถไฟที่วิ่งไปทางแม่สอดก็อาจจะมีอุโมงค์ที่ยาวกว่านั้นก็เป็นไปได้ยังไม่รู้แต่ว่ารถไฟความเร็วสูงก็จะเป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุดที่กำลังจะทำและตอนนี้อยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงด้านขวามือของสถานีดีกว่ามีแผงโซลาร์เซลล์ด้วยว้าวไปกันเดี๋ยวเราไปดูในจุดล่าสุดที่เราเคยถ่ายไว้ที่สถานีนะครับว่าเสาเข็มไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวจะพยายามตามรอยเดิมจากคลิปที่แล้วให้ได้มากที่สุดนะบางจุดอาจจะเข้าไม่ได้แล้วบางจุดอาจจะพัฒนาไปเยอะแล้วบางจุดอาจจะมืดก่อนแล้วอาจจะต้องรอพรุ่งนี้เพื่อทำคลิปใหม่นะครับเดี๋ยวไปดูตรงปลายของสถานีดูก่อนดูซิว่าครั้งที่แล้วกับครั้งนี้มันจะมีความคืบหน้าแตกต่างกันยังไงนะครับนี่ทุกคนลองสังเกตนะครับตอนนี้ของสถานีแก่งคอยยังเป็นชันต่ำอยู่นะ
แต่เป็นชั้นต่ำที่ไม่ได้แย่อะไรนักนะเพราะผมก็เคยใช้บริการอยู่หรืออาจจะเคยชินก็ไม่รู้นะก็เดินขึ้นก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรหรอกแต่ว่าได้ชั้นสูงก็ดีมันก็จะขึ้นง่ายแต่ว่าชั้นสูงตัวนี้มันก็มีข้อถกเถียงกันเรื่องการข้ามระหว่างชันชาลาอาจจะยากหน่อยเพราะถ้ามีขึ้นสะพานก็ต้องมุดลงมาตรงนี้ครับครั้งที่แล้วนี่ที่เรามาดูดีคือเขากำลังขุดเนาะตอนนี้น่าจะเสร็จแล้วเหมือนจะมีไซโลด้วยรถไฟความเร็วสูงจะใช้ขนาดรางขนาด 1.435 เมตรแต่ว่ารถไฟไทยตอนนี้ใช้รางขนาด1 เมตรหรือมิติเกตนี่ขนาด1 เมตรจะเท่าไหร่ไปดูที่ขึ้นรางขนาด1 เมตรก็ครอบ2 ขาได้พอดีเนาะจริงคงไม่ต้องถึงขั้นเอาตลับเมตรมาวัดนะเพราะถ้าเกิดขนาดรางมันไม่ได้มาตรฐานก็งานเข้า ตรงนี้จุดสับรางรถไฟตรงนี้แหละที่ทำให้รถไฟเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาอยู่ตรงนี้แหละที่เรียกว่าประแจเนาะโดยตรงกลางที่ผมเห็นเขาเรียกว่าตะเข้มันเข้ตรงไหนไม่รู้แต่เขาเรียกตะเข้ตอนเด็กๆก็ชอบมากเลยตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันก่อนดีกว่าเวลาผมมาแถวนี้ผมจะชอบถ่ายสถานีรถไฟแก่งคอยมากเป็นพิเศษนะเพราะผมมองว่าอนาคตของมันที่นี่น่าจะมีความสำคัญมากพอสมควรในเรื่องของการเดินทางโดยรถไฟนะครับเพราะว่าสถานีแก่งคอยจะเป็น4 แยกรถไฟที่สำคัญมากในภูมิภาคนี้เพราะเดินทางทั้งกรุงเทพไปทั้ง EEC ไปทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือถึง2 เส้นทางก็คือทางบัวใหญ่แล้วก็ทางอุบลราชธานีหรือไปทางนครราชสีมานะครับว่าสถานีแก่งคอยจะมีความสำคัญมากแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาข้างโรงเรียนไพฑูรย์เพื่อที่จะไปดูสิ่งปลูกสร้างหรือที่เขาสร้างไว้เป็นบ้านพักพนักงานและเขาบอกว่าก็จะย้ายสถานีรถไฟแก่งคอยบางส่วนมาที่นี่อันนี้ผมยังไม่เข้าใจย้ายบางส่วนคือยังไงเนาะเดี๋ยวรอดูต่อไปเดี๋ยวหาข้อมูลมาว่าจะมีการย้ายอะไรมาบ้างนะครับก็ถ้าเกิดใครมีข้อมูลก็แจ้งไว้ใต้คลิปด้วยก็ดีนะครับนี่ก็ตอนนี้คือสิ่งปลูกสร้างของ Civil Engineering จริงๆแล้วก็อยากเข้าไปดูใกล้ๆเนาะแต่ชุดเราก็ไม่พร้อมแล้วก็ไม่ได้ประสานงานติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อจะขอเข้าไปด้วยแหละก็น่าจะไม่เหมาะแต่ก็จะถ่ายในที่ที่สามารถถ่ายได้กันแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูตรงจุดอื่นก่อนอันนี้คือพื้นที่ก่อสร้างตอหม้อนะครับเราฝั่งไกลๆนู้นนี่คือมีการสร้างตอหม้อที่สูงขึ้นสูงขึ้นเกือบถึงจุดๆแล้วเนาะนี่ครับ
ฝั่งนี้ก็จะมีการก่อสร้างอาคารที่พักของเจ้าหน้าที่นะครับแต่นี่ก็คือรายละเอียดโครงการโทษครับเดี๋ยวสอบถามหน่อยครับไอ้ตัวนี้เขาสร้างเป็นอะไรครับ อ๋อตรงเนี้ยนะ ใช่ใช่ ทำเป็นบ้านพักของนายสถานีนะ อ๋อจากที่เขาย้ายตรงจากแก่งคอยตรงสถานีมาใช่ไหมเขาย้ายมานี่อ๋อแล้วเขาจะมีการย้ายตัวสถานีรถไฟมาที่นี่ไหม อันเนี้ยหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อ๋อ ต้องถามหัวหน้าค่ะถามหัวขาวอะ อ๋อพอดีเมื่อกี้เห็นเนี่ยมีตอหม้อขนาดใหญ่มากใหญ่กว่าที่อื่นอีกนี่ประมาณ4ตอหม้อนะเพราะเห็นทั่วๆไปที่ขับผ่านมามีแค่ตอหม้อเดียวเองโอเคมากครับ ถามหัวหน้าตรวจค่ะ ได้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราจะเข้ามาแค่ตรงนี้แล้วกันเนาะเพราะข้างในเป็นพื้นที่ก่อสร้างแล้วก็คือเป็นบ้านพักของนายสถานีแล้วก็บ้านพักของเจ้าหน้าที่ตามที่เข้าใจกันนั่นแหละครับเดี๋ยวดูตอหม้อสิครับนี่เป็นตอหม้อขนาดใหญ่แต่ตัวนู้นนี่มี4ตอหม้อเลยอลังการมากครับก็คือเส้นนี้ในช่วงแก่งคอยถึงสระบุรีมาเนี่ยผมว่าตอหม้อรถไฟใช้วิ่งกันนะเพราะช่วงแก่งคอยเนี่ยใหญ่สุดแล้วล่ะอลังการสุดละเดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับวันนี้คือที่วัดลาดตรงใกล้สถานีรถไฟแก่งคอยมากที่สุดก็น่าจะเป็นแถวๆนี้แล้วนะครับที่มีการขึ้นต่อหม้อสูงแล้วสูงที่สุดเรียกว่าสูงที่สุดช่วงสิเพราะที่จริงบางช่วงเนี่ยคือเขาวางเซกเมนต์เรียบร้อยแล้วนะนี่ตรงจุดนู้นนะครับขึ้นข้างบนแล้วขึ้นจุดสูงแล้วเดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะวางเซกเมนต์แต่จริงๆถ้าเกิดเลยไปทางนู้นนะครับไปทางหนองบัวเนี่ยคือมีการวางเซกเมนต์เรียบร้อยแล้วนะมันก็จะสูงกันตรงนี้ละแต่ว่าตอนนี้ที่ใกล้ๆสถานีแก่งคอยก็ตรงนี้น่าจะคืบหน้าที่สุดก็น่าจะเป็นตรงนี้แถววัดลาดแต่จริงๆถ้าเกิดทั้งเส้นของสัญญาก็เขาวางเสร็จไปแล้วอะแถวสระบุรีแถวหนองบัววางไปละตรงนี้ตรงข้างวัดลาดนี่ก็มีการก่อสร้างนะครับตอนนี้น่าจะเว้นคืนไปเยอะเหมือนกันแต่ไม่รู้ตอนนี้เขาสร้างอะไรเหมือนกันนะตอนนี้ตอหม้อที่ใกล้สถานีรถไฟแก่งคอยมากที่สุดที่ขึ้นเป็นตอหม้อแล้วก็มีตรงนู้นเนาะแล้วก็ตรงนี้จุดที่สูงที่สุดละคืบหน้าเร็วมากแต่เทียบกับคลิปวิดีโอของเมื่อเดือนที่แล้วก็จะเห็นว่ามีความคืบหน้าค่อนข้างที่เยอะพอสมควรเหมือนกันรู้สึกตอหม้อตรงช่วงแก่งคอยเนี่ยมันจะมีเสาตอหม้อเยอะกว่าช่วงอื่นๆนะในช่วงอื่นก็มีแค่ตอหม้อเดียวพอมาถึงประมาณช่วงนี้มีหลายตอหม้อเลยพวกครับจะสอบถามได้ไหมไอ้ตัวนี้ทำอะไรครับตรงนี้ครับ เป็นสถานีรถไฟฟ้า อ๋อสถานีแก่งคอยย้ายมานี่เหรอครับ ที่หม้อแปลงไฟฟ้า อ๋อเป็นหม้อแปลงไฟฟ้าของรถไฟความเร็วสูงอ๋อเป็นตรงนี้แล้วทางฝั่งตรงนู้นนะครับเขามีการย้ายสถานีไหมไอ้ทางฝั่งยังใช่ไหมครับงั้นหมายความว่าสถานีรถไฟแก่งคอยเนี่ยอยู่ที่เดิมอ๋อโอเคครับอย่างนั้นตามข้อมูลก็คงจะยังไม่ย้ายสถานีรถไฟแก่งคอยเนาะแต่ว่ามีบางข้อมูลบอกจะย้ายมาก็เลยเดี๋ยวต้องมาหาข้อมูลเพิ่มนะครับขอบคุณมากครับนี่เดินมาข้างๆสถานีรถไฟมาเจอจุดอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้ไม่ได้ใช่จุดลงเสาเข็มหรือเปล่านี่ตัวสถานีรถไฟตอนนี้เราจะมาดูที่สถานีสระบุรีนะครับแต่ว่าตอนนี้มีสะพานข้ามแม่น้ำประสักแห่งใหม่ออกมาถึงทางถนนเลียบทางรถไฟตอนนี้ก็มีการขึ้นต่อหม้อแล้วนะครับ
ดี๋ยวเราไปดูช่วงสถานีดีกว่านี่ตรงแถวสะพานดำก็ขึ้นต่อหม้อแล้วนะครับจากครั้งที่แล้วนี่ที่เรามานี่น่าจะยังไม่ขึ้นเนาะเขาบอกขนาดใหญ่เริ่มเจาะเสาเข็มแล้วครับเตรียมวางต่อหม้อแล้วมาแล้วครับต่อหม้อมาแล้วมาพร้อมผมอ้าวทางตรงไปเข้ากับรีอ๋อต้องไปยูเทิร์นนะครับสลับรีสถานีรถไฟสลับรีอยู่ข้างหน้านู้นนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันอันนี้คือก่อนถึงตัวสถานีรถไฟสระบุรีนะครับโอ้ยเครื่องจักรกำลังทำงานอย่างเต็มที่เลยช่วงต้นคลิปนี้คือเราไปถ่ายที่แก่งคอยเนี่ยจะเป็นตอนช่วงเย็นเนาะของเมื่อวานแล้วส่วนวันนี้จะเป็นช่วงกลางวันขออีกวันหนึ่งเดี๋ยวเราจะไล่ย้อนกลับไปจนเกือบจะถึงสถานีแก่งคอยครับตรงนี้คือพื้นที่ของสถานีรถไฟสระบุรีถ้าเกิดใครยังจำได้ของคลิปที่แล้วนี่ตอนนี้ยังไม่มีเนาะแต่ดูนี้สิอันนี้แล้วก็ถึงเลยครับสถานีรถไฟสระบุรีจะพาดูสักหน่อยนะครับอันนี้คือสถานีรถไฟสระบุรีนะครับเดี๋ยวเราจะไม่ลงดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้ความคืบหน้าเนี่ยคือจะอยู่ช่วงรอบนอกของสถานีแต่ตัวนี้คือครั้งที่แล้วที่เรามาถ่ายที่เขามีการเจาะเสาเข็มนะครับแต่ว่าตอนนี้ทำไมเขากบดินไปแล้วเส้นที่วิ่งจากกรุงเทพไปลพบุรีผ่านตัวเมืองสระบุรีครับก็จะมาข้ามทางรถไฟตัวนี้แหละข้างหน้านี้แล้วรถไฟความเร็วสูงที่มาจากกรุงเทพก็จะข้ามถนนเส้นนี้ตรงนี้แหละครับข้างหน้านู้นมีการขุดแล้วเดี๋ยวเราไปดูแถวศูนย์ราชการกันดูดีกว่าว่าครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราเห็นเขาวางเซกเมนต์ไปในระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวดูว่าวันนี้จะได้ขนาดไหน1 เดือนผ่านไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยวเราไปเข้าตรงศูนย์ราชการเดี๋ยวไปดูความคืบหน้าของสะพานรถไฟความเร็วสูงดูนะครับว่าเขาวางไปได้กี่สแปนแล้วตอนนี้คือเราอยู่ถนนมิตรภาพแล้วเราจะเลี้ยวเข้าศูนย์ราชการสระบุรีเราจะมีสะพานรัตนมคาไปดูกัน โอ้ยสร้างได้เยอะมากครับเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปของเมื่อเดือนสิงหาให้ดูเนาะเทียบกับตอนนี้
ว่าสร้างได้กี่สแปนแล้วตอนนี้ผมนับได้1 2 3 4 5 6 7เฮ้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9สแปนกำลังจะขึ้นสแปนที่10ยาวเชียวมีตัวร้อนชิ่งคันที่อยู่1ตัวนี่คือเขาสร้างจากทางทิศตะวันออกไปทางทิศตะวันตกเนาะสำหรับตรงศูนย์ราชการสระบุรีนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่หนองบัวดีกว่าหนองบัวนี่ผมเข้าใจว่าน่าจะสร้างออกไปทั้งสองฝั่งนะทางขวานี่จะไปสถานีสระบุรีใหม่นะครับด้านขวาส่วนด้านซ้ายเนี่ยเข้ากรุงเทพไปทางสถานีสระบุรีเก่าหรือสถานีสระบุรีที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นก่อนว่าเข้าไปดูได้หรือเปล่าข้างหน้าจะเป็นทางสะพานบายพาสที่มาจากกรุงเทพแล้วไปเพชรบูรณ์ด้านทิศตะวันออกอันนี้ศูนย์ราชการหน้าก็ทางปิดเนาะเพราะว่าเขาต้องก่อสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรีและสถานีรถไฟทางไกลแห่งใหม่ของสระบุรีเดี๋ยวเราเข้าได้แค่ไหนแค่นั้นนะครับเราจะไม่ดันทุลังเข้าไปที่เห็นไกลๆนู่นเห็นลอนชิ่งคันที่ไกลๆตรงนู่นเลยครับก็คือที่มาจากทางหนองบัวที่ครั้งที่แล้วเราไปดูแล้วก็สร้างได้เยอะนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกจะขยายมาไกลแล้วมาถึงนี่แล้วเกือบจะถึงสะพานบายพาสเกือบจะถึงสถานีรถไฟสระบุรีแห่งใหม่ส่วนข้างหน้านะครับเห็นไหมครับที่เสาเยอะๆเนี่ยแถวๆข้างหน้านะตรงนั้นก็คือบริเวณสถานีรถไฟสระบุรีแห่งใหม่จะยาวมาถึงประมาณแถวๆนี้แหละตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่ซึ่งแน่นอนว่าเราเข้าไม่ได้ปิดแล้วแต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆแล้วกันครับตัวนี้คือศูนย์ราชการสระบุรีอยู่ทางด้านนู้นนะครับแล้วก็มีสะพานรัตนมคาส่วนบริเวณนี้ก็คือบริเวณที่จะก่อสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรีนู่นเริ่มวางสะพานวางซีเมนต์ได้มาถึงเกือบถึงตรงนี้ละก็ถึงสถานีสระบุรีละที่พื้นที่กำลังก่อสร้างอยู่นี่ครับรูปแบบสถานีสระบุรีCivil Engineering สัญญาที่ 4-7 งานโยธาช่วงสระบุรีแก่งคอยอันนี้บึงครับบึงสระบุรีเทียบจากเดือนที่แล้วมาเดือนนี้ก็ผมว่าสร้างได้เร็วนะสร้างได้เร็วอยู่อันนี้คือช่วงศูนย์ราชการสระบุรีนะครับเดี๋ยวเราไปดูช่วงหนองบัวกันช่วงสัญญาที่ 4-7 ก็จะมี3ช่วงใหญ่ๆนี่แหละครับ
ที่น่าติดตามก็คือช่วงสถานีสระบุรีสถานีแก่งคอยแล้วก็ช่วงสถานีหนองบัวข้างหน้านุกกระเสาขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ยังอยู่บริเวณศูนย์ราชการอยู่นะครับยังไม่ได้ไปถึงหนองบัวเดี๋ยวเราจะพาไปดูเรื่อยๆนี่ลอนชิ่งคันที่ตอนนี้เราก็มาถึงแถวหนองบัวแล้วนี่ถ้าเกิดใครจำได้ในช่วงวิดีโอที่แล้วนี่มันจะอยู่ประมาณแถวๆนี้เองนะโอ้นี่ได้สแปนมาเยอะเลยนะเนี่ยด้านขวามือนี่คือไปทางสถานีสระบุรีรถไฟมานี่ทางขวามือนู่นคือบายพาสสระบุรีบายพาสเลี่ยงเมืองนะนี่ถึงนี้แล้วรู้สึกว่าจะเพิ่มจากเดือนที่แล้วประมาณ1 2 3 4ประมาณ4สแปนเนาะเดี๋ยวลองเปรียบเทียบดูกับคลิปวิดีโอที่แล้วแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ทำมุมบนนี่แหละนี่แต่รถไฟนะจะมาทางด้านขวามีตารางรถไฟให้ด้วยที่ป้อมตอนนี้บ่าย2:20น่าจะเป็นรถอะไรหรือจะเป็นกรุงเทพสุรินทร์หรือจะเป็นรถขนของสุรินทร์จริงๆด้วยนี่ครับนี่เป็นฝั่งทางที่ตะวันตกของสถานีรถไฟหนองบัวที่ด้านขวาก็คือนครราชสีมาด้านซ้ายก็สถานีสระบุรีไปกรุงเทพตอนนี้มีเสาขึ้นมารอที่เตรียมจะขึ้นเซกเมนต์อยู่1 2 3 4 5 6 7 8ต้นโน่นส่วนจำนวนสแปนที่ขึ้นเซกเมนต์แล้วตอนนี้ก็มี1 2 3 4 5 6 7สแปนก็คืบหน้ามากกว่าเดือนที่แล้วเยอะเนาะสำหรับในส่วนทางด้านที่ตะวันตกของสถานีหนองบัว
หัวรถจอก TPI โดเรมอนนะครับตอนนี้ในส่วนต่อหม้อที่เรามาจากทางที่เขากำลังวางเซกเมนต์เมื่อกี้นะครับรู้สึกว่าเสาน่าจะยังไม่ได้ขึ้นเท่าไหร่นะโอ้อ๋อมีบางจุดที่กำลังหล่อเสาแล้วตรงนั้นหล่อเสาแล้วตอนนี้เรากำลังขับไปทางสถานีชุมทางหนองบัวไปทางแก่งคอยนะครับขึ้นโครงเหล็กแล้วคืบหน้าเยอะเหมือนกันแท้ตรงนี้นู่นข้างหน้าก็จะมี Launching Country ที่วิ่งมาทางด้านนี้นะครับคือวิ่งมาหาฝั่งเนี้ยฝั่งสถานีสระบุรี1ตัวถ้าจำไม่ผิดมันจะมีอันที่วิ่งไปหาสถานีแก่งคอยอีก1ตัวนะตรงตำแหน่งนี้จะใช้ Launching Country 2 ตัวในการสร้างทางรถไฟนะครับในการยกสะพานยกเซกเมนต์เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันหน่อยดีกว่าแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไม่ได้เข้าไปถึงตรงที่เขาก่อสร้างนะครับนี่เขากำลังยกเซกเมนต์บาง เมื่อกี้เขากำลังยกเซกเมนต์พอดีเลยนะครับกำลังจะประกอบร่างเป็นสะพานแล้วแล้วตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณบ้านหลุบเราแล้วนะครับก็คือจะอยู่ทางฝั่งทิศตะวันออกของชุมทางหนองบัวเดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบดูนะครับว่าครั้งที่แล้วเนี่ยที่เรามาเดือนสิงหาเนี่ยกับตอนเนี้ยใกล้ๆจะปลายกันยาแล้วเนี่ยก็ประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วกันเนาะดูว่าความคืบหน้าไปถึงไหนข้างหน้าเนี่ยครับที่มีลอนชิ่งกันที่มีการยกเซกเมนต์ทางซ้ายและขวาเลยนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูแล้วกันนะครับครั้งที่แล้วนี่ลอนชิ่งกันที่จะอยู่ประมาณกลางสะพานใช่ไหมถ้าจำกันได้เนาะแต่ครั้งเนี้ยวิ่งไปทางขวาได้เลยไปไกลแล้วส่วนฝั่งซ้ายนี่รู้สึกว่าเลยสะพานไปแล้วเดี๋ยวเมื่อก่อนจะอยู่ตรงประมาณแถวๆในกลางสะพานนี่ครับปิดเอาไว้หมดเลยนี่พ้นไปแล้วฝั่งขวามือก็ไปดูใกล้ๆดีกว่าตอนนี้เรายูเทิร์นกลับมาละเนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยมันจะอยู่ประมาณกลางสะพานแต่ครั้งเนี้ยไปทางนู้นแล้วด้านขวาคือตอนนี้เรากลับด้านแล้วเนาะทางด้านขวาคือทางที่ตะวันออกแล้ว
โอ้ทำได้มากขึ้นกว่าเดิมประมาณ 1 2 3 4 สแปนโน่นสแปนที่ 4กำลังยกกำลังทำเลยโอเคครับงั้นตอนนี้ก็คือภาพรวมของความแตกต่างระหว่างเดือนสิงหากับเดือนนี้เนาะว่ามีการพัฒนาที่มากน้อยขนาดไหนสร้างได้มากขึ้นกว่าเดิมมากน้อยขนาดไหนก็ลองดูเทียบกับวิดีโอแล้วกันนะครับแล้วผมจะพยายามตัดเปรียบเทียบกันให้ดูเป็นช่วงๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วถ้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวจะนำเสนอต่อไปช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ